วันนี้เราจะมาทำกระทงดอกบานไม่รู้โรยกันนะคะกระทงดอกบานไม่รู้โรยวัสดุที่เตรียมบานไม่รู้โรยนะคะใบตองโฟมนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยดับแป้งเราหุ้มโฟมก่อนนะคะหุ้มโฟมเราเตรียมใบตองมาตามยาวแล้วกัดเลยนะคะใช้ตะปูเข็มนะพันให้รอบโฟมเราได้ขนาดนี้แล้วเราตัดนะคะตัดประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางโฟมนะคะกระทงใหญ่ๆนี่ก็ทำเหมือนกันนะคะเวลาเราจะปิดโฟมการจะทำกระทงลอยกระทงขึ้นพานลอยสีทุกชนิดทำเหมือนกันค่ะกับงานใบตองและตะปูเข็มสำคัญที่สุดเลยนะคะแล้วเราเตรียมใบตองมานะคะตามขนาดที่เราต้องการอันนี้ประมาณ1นิ้วนะคะให้ยาว4นิ้วเราจะทำกลีบกลางค่ะกลีบกันง่ายๆนะคะง่ายๆถ้าเราจะเอาให้สวยทำ2ชั้นหรือ3ชั้นอีกก็ได้นะคะสองชั้นนะคะตอนนี้เราจะเอาสองชั้นนะคะติด5องศาแล้วมาครึ่งหนึ่งThank you.
เราทำกลีบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะวนไปเรื่อยๆจนจบเราทำกลีบนี้จบแล้วนะคะพี่การจะทำกลีบอีกชั้นหนึ่งนะกลีบเล็บพุทวางเลยนะคะจะทำให้กระทงของเราสวยงามมากมีเม็ดติดนะคะพื้นล่างกระทงเราเสร็จแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้เรามาทำรัดข้อตรงนี้นะคะรัดข้อก่อนจะขึ้นที่ก่อนจะใช้ใบเตยนี้นะคะเป็นตัวเราวัดเลยเราจะพยายามประมาณไหนนะคะประมาณนี้นี่ค่ะ
พอเราเย็บได้พอดีนะคะเราล็อกได้เข็มหมดเลยเรากัดให้พอดีศูนย์สูตรนะคะเล็งดีครับตัวที่เราเย็บมาก็จะได้สวยงามนะคะเท่ากันให้เรามาเริ่มปักบางไม่รู้เลยกันเลยนะคะเราไล่ไปจากริมนี้ก่อนนะคะไล่จากริมThank you.
สร็จแล้วนะคะกระทงดอกบานไม่รู้โรยของเรานะคะใช้ในงานมงคลต่างๆได้สั่งใส่พานขันมาใส่เงินใส่เงินโปรยทานใส่งานบุญงานบวชใส่หิ้งถวายบนหิ้งพระถวายสารภูมิถวายพระได้หมดเลยนะคะบานไม่รู้โรยเป็นดอกไม้มงคลเป็นกระทงมงคลนะคะค่ะสวยงามมากและทำไม่ยากเลยนะคะดูคลิปพี่ปางแล้วทำแล้วโหลดเก็บไว้เลยแชร์เก็บไว้เลยนะคะทำไม่ยากใบตองหรือจะทำเป็นใบเตยใบตองดอกบางนี้เลยก็ได้ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานนะคะพี่ปานจะมีคลิปดีๆมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะขอบคุณค่ะ